นักแข่ง MotoGP จะฉี่ยังไงเมื่อปวดฉี่ระหว่างการแข่งโดยปกติแล้วก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันตัวนักแข่งจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนลงแข่งเสมอซึ่งแน่นอนว่าจะต้องทำธุระหรือเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนั่นเองแต่ในระหว่างการแข่งขันนักแข่งก็มักจะเกิดอาการกระหายน้ำอย่างเลี่ยงไม่ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นภายในชุดก็จะมีถังน้ำสำรองไว้ให้นักแข่งได้ดื่มและถ้าหากนักแข่งคนนั้นดื่มน้ำแล้วเกิดปวดฉี่ขึ้นมาจะทำยังไงกันล่ะซึ่งฟังดูแล้วอาจจะตลกนิดหน่อยนะครับแต่เมื่อนักแข่งปวดฉี่จนอั้นไม่ไหวแล้วก็พวกเขาก็จะปล่อยในชุดทั้งอย่างนั้นเลยแต่เอาเข้าจริงๆแล้วในการแข่งขันแต่ละสนามนักแข่งก็จะต้องเจอกับสภาพความร้อนไม่ว่าจะมาจากตัวรถหรือว่าสภาพอากาศน้ำในร่างกายก็มักจะขับออกมาเป็นเหงื่อซะส่วนใหญ่และอีกทั้งการแข่งในแต่ละเรสนั้นก็ไม่ได้ใช้เวลาทั้งวันพอแข่งเสร็จนักแข่งก็จะมาเข้าห้องน้ำตามปกตินั่นเองจึงไม่จำเป็นที่จะต้องฉี่ใส่ชุดแข่ง